ำลังเสร็จแนวกินตอนเช้าครับมีทอดหมูนี่น้องสาวมาสาวมาจากกรุงเทพทอดหมูกับต้มปลานิ่นหมอกใหญ่พี่น้องมีลาบงัวพร้อมหมูใหม่เอาแบบไม่ไหม้นะทอดหมูพี่น้องกินกับตำทั่วแซ่บๆน้องสาวเฮ็ดกับเขาวอันนี้ต้มปลานิ่นพี่น้องโอ้โหปลานิ่นตัวใหญ่แซ่บๆอ่านเสาห้องครับสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยน่ากินอันนี้ขัวลาบงัวขัวซุปพี่น้องยังปลอด ให้กินดิบจ้าละกัน ห้ามกินดิบ ห้ามกินดิบเด้อ กินสุกนี่แบบลาบงัวหอมๆขัวลาบงัวขัวพี่น้องมีแม่ขัวมาจากชัยภูมิมาตำบักหุ่งให้กินพี่น้องลองชิมฝีมือจากชัยภูมิเมืองเถื่อตำบักหุ่งแซ่บๆเลยครับโอ้หน้าตาน่ากินครับลองชิมฝีมือจากคนชัยภูมิครับผมโอ้ยมากับน้องสาว